วัสดีค่ะนัทค่ะพิชชาค่ะพวกเราสองนักแสดงนำจากซีรีส์ร้านวงโคจรหรือว่า Reverse with Me ค่ะค่ะคุณเคยฝันถึงใครบางคนไหมคะ คนที่คุณไม่เคยรู้จักมาก่อน ค่ะของนัทนะคะจะรับบทเป็นคุณหมอการันนะคะเป็นศัลยแพทย์ด้านทรวงอกและหลอดเลือดหัวใจค่ะแล้วก็มีพลังพิเศษในการย้อนเวลาด้วยของวิชาก็จะเป็นเกลคลื่นค่ะเกลคลื่นก็จะเป็นextern ค่ะเป็นนักศึกษาแพทย์ซึ่งจริงๆงานอดิเรกของเขาเนี่ยคือการร้องเพลงด้วยก็คือเหมือนทำสองอย่างวงขอบจักรวาลค่ะแล้วก็จริงๆมีซิงเกิลออกมาในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วนะคะชื่อวงขอบจักรวาลใช่ค่ะคาแรคเตอร์ก็จะเป็นจริงๆเกลขึ้นเป็นเด็กผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งเลยค่ะที่แบบว่าร่าเริงสดใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแค่แบ็กกราวด์ของครอบครัวเขาอาจจะแบบว่าไม่ได้เป็นคนที่ถูกรักโดยครอบครัวมากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เขาก็จะมีความโหยหาความรักอยู่ประมาณนึงใช่ของพี่กาลันจะเป็นคาแรคเตอร์ในเรื่องจะเป็นมีความดุมีความเย็นชานะคะแล้วก็ในโรงพยาบาลก็จะเป็นที่กลัวกันว่าเป็นคนที่สามารถแช่แข็งห้องผ่าตัดได้แต่ว่าก็จะมีมุมอ่อนโยนไว้สำหรับคนที่เขารักเท่านั้นใช่ค่ะแล้วตัวคาแรคเตอร์มีความใกล้กับเรามากกว่าอย่างฝั่งนี้ก็จะเป็นคนที่ดูเย็นชาใช่ไหมแล้วฝั่งนี้ก็จะแบบเป็นนักดนตรีด้วยถ้าในแง่นักดนตรีอาจจะไม่ใกล้แต่ว่าเธอชอบร้องเพลงเธอชอบเต้นใช่หนูชอบร้องเพลงชอบเต้นอะไรอย่างงี้แต่ว่ายังไม่ได้ถึงกับเป็นอาชีพอะไรอะค่ะใช่แต่ว่าใกล้จะเป็นอาชีพละใกล้มากๆค่ะถ้าทุกคนดูเทรลเลอร์อาจจะได้ยินเสียงนักร้องหน้าใหม่เฮ้ยใครอ่ะใกล้แล้วแต่ยังไม่บอกโอเคยังไม่บอกอันเนี้ยยังไม่บอกไม่พูดอะไรเลยนะส่วนความเหมือนก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบคาแรคเตอร์ภายนอกของเขาอะไรก็ต้องเหมือนเนาะเพราะว่าหนูเล่นเป็นเกลขึ้นไงใช่คือเกลขึ้นอะมาเหมือนเธอไม่ได้เหมือนเกลขึ้นโอเคใช่ก็แบบโดยภาพรวมแบบว่าเป็นคนไลฟ์ลี่เพลย์ฟูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ว่าแค่ในชีวิตของหนูอาจจะไม่ได้เจออะไรหนักเท่าเกลขึ้นใช่ของหนูก็จะมีความเหมือนตรงที่อย่างที่บอกคือถ้าคนไม่รู้จักก็อาจจะคิดว่าน่ากลัวดูเป็นคนแบบดูเย็นชาหรือเปล่าอะไรเงี้ยจะเป็นส่วนที่เหมือนแต่ว่าส่วนที่ไม่เหมือนคือจริงๆเป็นคนพูดค่อนข้างพูดเยอะนิดนึงค่ะซึ่งตอนนี้เหมือนไม่ได้มีใครรู้จักพี่นัทในโหมดนั้นเลยใช่โหมดไหนโหมดที่แบบนิ่งๆน่ากลัวไม่มีคือใช่เดี๋ยวต่อไปนี้แหละนับจากวันนี้ไปพี่จะกลายเป็นคนนิ่งๆพี่จะกลายเป็นคนน่ากลัวพี่ต้องคีปคาแรคเตอร์ไม่งั้นคนมาดูซีรีส์แล้วเขาจะตลกเขาเห็นหน้าพี่แล้วเขาขำเลยอะเศร้าอะคือในเรื่องมันซีเรียสอะแต่เขาบอกดูเทรลเลอร์แล้วบอกเห็นหน้าพี่นัทแล้วขำเลยฉันบอกไม่ขำเรื่องนี้ไม่ขำไม่ใช่คอมเมดี้นะคะเดี๋ยวรอดูค่ะห้ามขำนะเห็นพูดมาแล้วว่าเรื่องค่อนข้างซีเรียสรักวงโคจรนี่เป็นเรื่องราวอันนี้พี่ขอพูดตามเทรลเลอร์เลยกันเล่าตามเทรลเลอร์ออฟฟิเชียลอันแรกของเราก็คือจะเป็นเรื่องของพี่กาลันที่เป็นหมอนะคะมีพลังในการย้อนเวลาแล้วเขาใช้พลังเนี้ยในการเซฟช่วยชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งที่จริงๆแล้วเขาไม่รู้จักเลยว่าเป็นใครแต่ว่าเขาฝันเห็นคนนี้มาตลอดชีวิตว่าคนนี้จะเป็นแบบฟิวเจอร์ไบรด์เป็นแบบว่ามีเห็นภาพงานแต่งงานของเราอะไรเงี้ยเขาก็เลยช่วยชีวิตไว้แต่ก็มีเหตุให้แบบว่าเราไม่ได้พบเจอกันคนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ตามหาพี่กาลันที่ช่วยชีวิตเขามาตลอดชีวิตเลยว่าแบบเขาหายไปไหนเนี่ยแต่ว่าพอมันกลับมาเจอกันมันดันมีอุปสรรคมากมายมันดันมีแบบเอาเจอกันแล้วแต่ว่าก็ยังมีเขาเรียกอะไรมันแบบมีนิมิตที่เขามองเห็นขึ้นมาว่าเราจะถูกยิงในงานแต่งอีกดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้เรื่องราวนี้ก็คือเราต้องทำยังไงก็ได้เพื่อให้แบบนิมิตนั้นไม่เป็นความจริงให้เรื่องนั้นไม่เกิดขึ้นจริงนะคะเป็นการต่อสู้ฟาดฟันกับโชคชะตาแล้วก็จะมีเรื่องของการเลือกว่าเราจะย้อนเวลาเพื่อช่วยชีวิตคนไหมหรือว่าเราจะยอมรับสิ่งนี้ต่อไปเจอกันครั้งแรกจริงๆเคยเจอพี่นัทตอนเล่นโฆษณาค่ะเมื่อประมาณ5 ปีที่แล้วใช่ตอนนั้นเขายังชื่อนุ่นอยู่เลยเขายังไม่ได้ชื่อพิชาเลยตอนนี้หนูชื่อนุ่นตอนนี้เธอชื่อพิชชาแล้วไหมใช่หมายถึงชื่อในวงการเนี่ยค่ะใช่แต่ว่าตอนนั้นน่ะคือไม่ได้เล่นด้วยกันค่ะแต่ว่าเป็นโฆษณาตัวเดียวกันที่ถ่ายคนละช่วงเวลาใช่เขาถ่าย10 โมงเช้าหนูถ่าย4 ทุ่มแต่ว่ามาตั้งแต่10 โมงเช้าเหมือนกันก็เลยแบบแอบบังเอิญเห็นนิดหน่อยว่ารู้จักว่าเป็นน้องสาวพี่นนท์แล้วก็มาเจอกันอีกรอบหนึ่งก็คือแคสซีรีส์เรื่องนี้ค่ะใช่ค่ะเจอกันแบบตอนที่เขาเข้ามาแคสทดสอบตัวละครเดี่ยวของแต่ละคนก่อนเขาก็มาแคสเป็นเกี่ยวขึ้นแล้วก็มาแคสการันบังเอิญเจอเพราะว่าเราแบบแค่แบบอยากนั่งดูว่าแบบใครจะมาบ้างสักพักก็โดนพี่ภูมิกับบอกว่าเชิญออกยังไม่อยากให้เจอกันในตอนนี้อยากให้เจอกันในพรุ่งนี้วันที่แบบมีการเข้าคู่กันแล้วมากกว่าเดี๋ยวมาทักทายกันแล้วมันจะยังแบบมันยังไม่ถึงเวลาก็เลยแบบได้ค่ะกลับบ้านเราเคยเจอกันมาก่อนแล้วแปลว่าการเวิร์กช็อปในเรื่องนี้มันต้องสมบูรณ์มากๆแน่ๆใช่ไหมการเจอกันมาก่อนอาจจะไม่ได้เป็นผลค่ะแต่ว่าตอนเวิร์กช็อปรู้สึกว่าราบรื่นนะคะใช่เพราะว่าจริงๆแล้วคือด้วยลักษณะนิสัยมั้งคิดว่ามันเข้าที่เป็นคนเข้ากับคนง่ายแล้วหนูก็
หนูก็คือปกติอาจจะไม่ได้เข้ากับคนง่ายแต่ว่าแบบมันคือเป็นคนสองคนที่เข้ากับคนง่ายทั้งคู่ก็เลยแบบสนุกมากตั้งแต่เจอกันวันนั้นก็คือเมาส์เจอตั้งแต่เช้าแล้วก็เมาส์ยาวแล้วก็แบบแลก contact for IG กันเลยเพราะรู้สึกว่าสนุกดีทุกคนตลกหมดวันนั้น ใช่ค่ะ จริงๆวันนั้นมีแคสหลายคน มีหลายคนใช่ทุกคนตลกหมด ซีรีส์เราใกล้จะได้ออนแล้วทำงานด้วยกันประทับใจอะไรกันบ้าง จริงๆก็หลายอย่างค่ะจริงๆรู้สึกว่าคืออันนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่หนูเป็นนักแสดงนำด้วยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าการได้เข้าคู่กับพี่นัทมันทำให้เราทำงานง่ายอะไรเงี้ยค่ะเหมือนแบบเพราะว่าเขาก็เป็นคนตั้งใจมากอะไรเงี้ยแล้วเราก็ตั้งใจมากกับเรื่องนี้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งพอมันเป็นความตั้งใจของเราทั้งคู่มันก็เลยเหมือนเรียกว่าเราจะชวนกันไปแบบเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะเหมือนว่าเอ้ยพี่นัทไปเรียนนี้กันไหมพี่นัทก็จะอันนี้ไปเรียนอันนี้กัน ไม่ใช่เรียนรู้กันละกันนะคะเป็นเรียนรู้ หมายถึงไปเรียนรู้อย่างอื่นด้วย แบบ กัน พัฒนาตัว ใช่ก็รู้สึกว่าเหมือนมันก็เลยอะไรหลายอย่างมันก็เลยไปด้วยกันได้ดีค่ะ เนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นก็คือ ใช่ พิชาจะเป็นคนที่แบบใส่ใจในคนอื่น ใส่ใจความรู้สึกของคนรอบข้างตลอดเวลาแล้วก็ใส่ใจเราตลอดด้วยว่าแบบพี่นัทวันนี้รู้สึกเป็นยังไงวันนี้แบบว่าอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยเขา ไม่ จะ เพ แบบ ราะว่าเขาว่าชัดมากสมมติว่าวันนี้เขามาแล้วเขาแบบเขาเดามีเรื่องเศร้าอะไรมา มันจะรู้เลยค่ะหนูว่าพี่นัทวันนี้เป็นอะไรคะ คือหน้ามันเก็บไม่อยู่ ใช่ หนูต้องเรียนรู้เพิ่ม เขาชัดมากใช่ค่ะ ใช่ครับเป็นคนสังเกตคนอื่นตลอดประทับใจในเรื่องนี้ค่ะเพราะรู้สึกว่าเธอทำให้พี่สบายใจพี่สามารถเป็นตัวเองได้ไม่อยู่กับเธอ โอเค เห็นในเรื่องนี้ไปถ่ายในโรงพยาบาลด้วยใช่ไหมถ่ายแบบการบรรยากาศในกองเป็น อ๋อบรรยากาศในกอง อุ้ยพี่เขาโยงมาแล้วเมื่อกี้พี่แล้ว เฮ้ยไม่ก็เฮ้ยเอาจริงเธอรู้สึกว่าไงมีปะ จริงๆเราไปถ่ายหลายโรงพยาบาลมากเลยนะคะใช่ไหม ทั้งโรงพยาบาลจริง ๆ แล้วก็โรงพยาบาลที่เซตอัพขึ้นมา ใช่เหมือนเพราะว่ามันต้องตัดต่อหลายแบบใช่ไหมไม่รู้จะใช้คำว่าอะไร คิด แต่ ว่า ว่า เขาจะใช้โครงสร้างภายนอกที่เหมือนโรงพยาบาล แล้วก็แบบ อะไรแบบนั้น ห้องฉุกเฉินจริงๆ มันอาจจะมีแบบซีนตกตึกอะไรแบบเนี้ยค่ะที่อาจจะต้องใช้กรีนสกรีนช่วยอะไรแบบนี้ คือเราสองคนไม่มีเซนส์แต่ว่าคนอื่นในกองก็อาจจะรู้สึกบ้างเล็กน้อยว่าแบบมีบางอย่างอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็เป็นปกติค่ะก็คือเขาอาจจะมาช่วยอวยพรให้เราประสบความสำเร็จค่ะไม่คำถามไปนะ อย่างนี้เราได้ ทำไมเรานอกเรื่องต่อ สับแพท ขอ ย์ โทษด้วยค่ะ เนี่ยเขา สับแพทย์ สับแพทย์ โอเคสับ คือ แพทย์ เรียนรู้มาหมดเลยแต่ตอนนี้ลืมละ ไม่ใช่ถ่ายจบมาหลายเดือนไม่เรียนรู้จริงๆเพราะว่าเวลาที่เราได้บทมาหนูจะแบบว่าคือคุณแม่เป็นหมอ แอมบูเทตของหนูคำศัพท์ แอมบูเตตแม่แต่เธอต้องพูดแอมบูเตต ใช่คุณหมอติวมาบอกถ้าพูดแอมบูเทตเนี่ยจะดู ไม่เนียน ใช่เพราะว่าอย่าติดสำเนียงต้องเป็นแบบแอมบูเทตไปเลย แอมบูเตตเลยแอมบูเตตตัดขาอะไรเงี้ยแต่ของหนูก็คือสมมติว่ามีซีนที่ต้องสั่งออเดอร์พยาบาล เราก็จะแบบถามคุณแม่ก่อนว่าแบบอันนี้แปลว่าอะไรสมมติอยู่ห้องเออาร์อะไรเงี้ยเราต้องออเดอร์พยาบาลว่าเราตรวจเสร็จแล้วเราต้องทำไงเงี้ยหนูก็จะศึกษามาก่อนเพื่อให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราพูดออกไปหมายความว่าไงอะไรเงี้ยเราต้องรู้แต่ว่าพอไปเจอหน้างานก็จะมีศัพท์เพิ่มก็ใหม่ดีจากคุณหมอที่คุมหน้าเซตอันนั้นเราก็อาจจะเรียนรู้ไม่ทันแต่ว่าไม่เป็นไรพูดไปก่อน แต่ว่าก็คือมีความถูกต้องทางการแพทย์แน่นอนนะคะเพราะว่าซีนที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์จะมีคุณหมอตัวจริงคุมอยู่ตลอดเวลาแม้ซีนในห้องผ่าตัดเนี่ยเราเอาคุณหมอ ER จริงๆมาเป็นคุณหมอดมยาแล้วก็สครับเนิร์ดที่ส่งอุปกรณ์ในการผ่าตัดก็เป็นสครับเนิร์ดจริง แปลว่าเราได้ลองทำจริงๆเลยใช่ไหม ใช่ค่ะก็จริงๆมีเวิร์กช็อปหมอก่อนค่ะ ใช่ ที่จะไป ใช่ ถ่ายแบบอันสมมุติว่าอย่างของหนูก็จะมีการ CPR อะไรเงี้ย CPR เขาก็จะให้หนูเรียน CPR จริง ๆ เรียนมาเหมือนกันค่ะ ใช่ เรียน CPR ที่ถูกต้อง ใช่ กับมีเวอร์ชันที่ไม่ถูกต้อง คือแบบว่า ใช่ไม่ แต่คือเวอร์ชันที่ไม่ถูกต้องที่เป็นเวอร์ชันของฉันมักจะแบบถูกเผยแพร่มากกว่ามีความแมสมากกว่า แต่วิธีที่ถูกต้องก็เรียนมาแล้วค่ะเขาเรียกว่าเป็นการช่วยชีวิตคน ทำได้ค่ะ อยากให้พูดถึงซีนที่ยากที่สุดกับซีนที่คนต้องรอดูพูดถึงซีนที่ยากที่สุดของเราพูดหน่อยให้สปอยแบบนิดนึงว่าเป็นซีนแบบประมาณไหน ซีนที่ยากที่สุดเหรอคะจริงๆหนูว่าสำหรับหนูมีหลายๆซีนที่ยากเพราะว่าสำหรับหนูรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยหนูได้ แต่ว่าเธอทำได้ดีทุกอย่างเลยนะทุกซีนไม่เห็นมีซีนไหนที่เธอทำไม่ดีเลยอะ อวยมาก มีกันอยู่แค่นี้ คือสำหรับหนูในเรื่องเนี้ยหนูได้ทำอะไรใหม่ๆเยอะมากเลยค่ะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นแบบการขึ้นสลิงแบบตกตึกโดนรถชนอะไรอย่างเงี้ยคือสำหรับหนูรู้สึกว่ามันยากแต่ว่าหนูชอบมากสนุกมากเลยเพราะว่ามันต้องดราม่าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบเหมือนความยากมันคือเหมือนเราต้องทำยังไงให้อารมณ์มันแบบ stable ในทุกๆเซตที่เราถ่ายทั้งที่แบบมันคือซีนเดียวกันแต่ว่าต้องถ่ายหลายโลเคชันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นน่าจะเป็นความยากที่แบบเราจะตกตึกแต่ว่าก่อนเราตกตึกเราก็ต้องมีคอนติเนียไปถ่ายที่อื่นก่อน แล้วก็ตกตึกแล้วตกตึกแล้วต้องไปถ่ายกรีนสกรีนต่อที่ต้องตกตึกอีกใช่อะไรแบบนั้น ซึ่งก็คือว่าตรงนั้นน่ะยากค่ะ แต่ว่าก็ท้าทายดีค่ะสนุกค่ะ ของหนูก็จะเป็นจริงๆซีรีส์เรื่องนี้เป็นการรับบทนำครั้งแรกแล้วก็จริงๆผ่านก่อนหน้านี้มีแค่ผ่านการแสดงเป็นบทสมทบในหนังมา1 เรื่องอะไรเงี้ยดังนั้นทุกอย่างสำหรับหนูก็ค่อนข้างถือว่าเป็นสิ่งที่ใหม่
สิ่งที่ท้าทายสำหรับหนูคือก่อนหน้านี้ทำหน้าที่เป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ถ่ายวิดีโอด้วยตัวเองตัดต่อกำกับเองเล่นเองอะไรเงี้ยค่ะดังนั้นตอนนั้นเรามีโอกาสกี่เทคเราจะเล่นกี่เทคก็ได้จนกว่าเราจะพอใจอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันเป็นซีรีส์เป็นการถ่ายทำเป็นแบบกองถ่ายซีรีส์จริงๆคือเราไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นเราต้องสามารถแบบทำเต็มความสามารถของเราภายในแบบข้อจำกัดไม่กี่เทคข้อจำกัดด้านเวลาอะไรเงี้ยเพราะว่ามันไม่สามารถมาปั้นรอเราทุกอย่างเพื่อให้เราพอใจได้อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเรื่องของการพุชตัวเองอะไรเงี้ยเรื่องการลักษณะการทำงานที่เปลี่ยน แต่ ไป พี่นัทก็ทำได้ดีค่ะ ขอบคุณนะนี่ไม่ได้เตรียมกันมาเลยนะเนี่ยแต่เดี๋ยวพี่ให้อ่งเปานะขอบคุณมากขอบคุณ ตัว ประมาณ ซีน นี้ ที่คนดูต้องรอดู ทุกซีนค่ะ ทุกซีนต้องรอดู ซี ค่ะ นจริงๆ คือเราถ่ายจบไปนานแล้วเราค่อนข้างลืมไปละ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างไอเราก็รอดูเหมือนกัน ใช่ค่ะ แต่ว่าทุกซีนน่าดูค่ะ พี่โปรดักชันคือทำถึง ทำถึงจริง ตั้งใจมาก คือบางทีเขาจะแอบเอาเขาจะแบบพี่โปรดักชันของเราบางทีเขาทำเสร็จบางซีจีบางซีนเสร็จแล้วเขาจะแบบตื่นเต้นไม่อยากแบบว่าอดทนไว้ไม่ไหวอยากให้ทุกคนได้ดูตอนนี้เลยก็จะแอบออกมาให้เราดูบ้างเราดูก็จะบอก ว้าวโอ้ว้าวโอ้ my god amazing แต่ได้ดูแบบ เป็น ไม่รู้ กำลังใจ เรื่อง ให้เบื้องหลัง ได้ดูแบบ ได้ดูแค่ สั้นๆ ซีนที่เขาตัดไปทำซีจีมาแล้วโอ้ว้าวทำถึงนี่ บอกว่าเรื่องนี้เป็นดราม่าเลยแสดงว่าในกองมันต้องมีคนที่เป็น energy ประจำกองคอยบูสต์ให้คนแบบมี energy ในการทำงานตลอดเวลาให้เมาส์เพื่อนๆหน่อย อืม เป็นยังไง จริงๆคือทุกคนตลกอ่ะ คือเรื่องเนี้ยค่ะ นอกจากมีพี่นัทกับหนูใช่ไหมคะ ก็จะมีพี่โนนินทนนท์พี่นิว มีพี่ ทะเลแล้วก็ พี่ทะเล เหมียว ฟุกมีใช่ แล้วก็มีเจนนิสพี่แก้ว อ๋อ พี่เนย ตาหวาน ใช่พี่ตาหวานอะไรเงี้ยซึ่งทุกคนตลกหมดเลยค่ะ ทุกคนหมายถึงว่า energy ดีมากในกองอะไรเงี้ยก็เลยสนุกค่ะ คือ แต่ว่า เวลาอยู่ใน ดราม่าก อง ส่วนใหญ่มันจะแบบ เป็นที่เธอมากกว่าที่ดราม่าแต่ ใช่ ส่วนใหญ่ แต่ว่ามันก็จะอยู่ที่เราเนอะ เวลาอยู่ในกองฉันก็รู้สึกว่าทำไมเราไม่ไปเล่นคอมเมดี้มันจบๆนะเราจะมาเล่นดราม่าทำไมแต่ละคนนี่มันโพเทนเชียลในการเล่นคอมเมดี้ชัดๆอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ตลกมากใช่ค่ะ อยากให้ลองเลือกสักหนึ่งบทในเรื่องนี้เราอยากลองเล่นเป็นใครแล้วลองเล่นให้ดูหน่อยได้ไหม ก็อยากลองเล่นเป็นพี่กาลันค่ะ หรอเป็นยัง บท ไงคะ บทพี่กาลันน่ะ สั้นมากเลยนะคะ บางทีก็แอบอิจฉา คือ มันยากนะเธอ โอเค คือมาถึงกองใช่ไหมคะ หมายถึงว่า สมมุติว่ามาตั้งแต่เช้ายันเย็นก็เข้าถ่ายนะคะ แต่ว่าพูดประโยคเดียวเลย ใช่สองประโยคหนูติดไหมตั้งแต่ตอนเช้าพูดครั้งแรกตอนทุ่มหนึ่งแล้วพูด2 ประโยคแล้วเสร็จละบาย ใช่แบบว่า แต่นี่ เรียกกะลันก็ได้ นี่คือ เออ เพราะอย่างที่พี่บอกว่าแบบเหมือนว่ามันเป็นครั้งแรกของเราเนาะทางการแสดงแล้วเรารับบทเป็นตัวละครที่เขาแบบมีอะไรเขาไม่ค่อยพูดอ่ะแล้วเขาจะแบบบางอย่างมันอาจจะสื่อผ่านสายตาแล้วเราก็ แต่ ไม่รู้ พี่นั ว่า ทเป็นคนชอบพูด ไม่แล้วเราไม่รู้ว่าบางทีแบบ ถือว่าเป็นคนแบบ เข้าใจ energy แบบ เ extrovert นิด ไม่เข้าใจไหมว่าแบบสมมติว่าเขาไม่พูดอะแล้วคนดูจะรู้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความซับซ้อนมันเป็นคอมพลิเคชันเรื่องการแสดงที่พี่ก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่าตอนเล่นเราก็ไม่ได้ดูมอนิเตอร์อะไรเงี้ยดังนั้นเราก็แต่ก็พยายามเต็มที่นะคะทุกคนเพื่อจะพัฒนาต่อไปเล่นเป็นพี่การัน1 ตอนเสร็จแล้วเหรอ ๆเสร็จแล้ว อ้าว ไม่ค่อยเลือกพูด พูดอะไรนะพูดบทพี่กาลันเหรอคะ อยากพูด น่าจะเป็นเกลียวขึ้นจบแล้วค่ะ เจอเหรอ เรื่องนี้ อะไรแบบเนี้ยเขาจะพูดแบบ เรียกพี่กาลันก็ได้ไม่ใช่เรียกว่ากาลันก็ได้ จบวันนั้นทำไมมันจะพูดประมาณเนี้ยค่ะ แค่นั้น หรือไม่ก็สวัสดีค่ะ ใช่แล้วก็แบบพี่จะไม่ยอมให้เธอตกอยู่ในอันตรายอีกแล้ว อันนี้น่าจะยาวที่สุดแล้วนะคะ อยู่ในใช่ เออ ไม่ก็มียาวบ้าง แต่ว่าดูต่อไป อืม เพราะว่าอะไรลืมแล้ว เล่นมานานแล้วถ้าอยากจำได้ก็เก่งเกิน แล้วพี่นัทจะอยากเล่นเป็นใครคะ เล่นมันเธอแล้วกันเรื่องของเธอมันก็มีอันที่อยากนอนบนอะไรนะเปลเข็น อ๋อที่โดนรถชนเหรอ ฟิลนั้นฟิลอยากโดนแอคชั่นบ้างอยาก หนู แขขา พูดอะไรด้วยเหรอ ไม่พูด อ๋อก็คือไม่พูดเลยอ๋อโอเค ไม่พูดแต่วันนั้นมีความปวดหลังอยู่เนาะ ปวดหลังค่ะ หนูอ่ะเพิ่งรู้ว่าแบบการนอนเตียงอันนั้นนะคะมัน ไม่สบาย มันแบบแต่ว่าเข้าใจว่ามันน่าจะต้องทำให้กระดูกเราตรงที่สุดอะไรเงี้ย อันนี้คือเล่นแล้วเหรอคะสรุปคือไม่ได้เล่นนะคะเนี่ยง เล่ ง นอะไรเดี๋ยวเล่นตามเทรลเลอร์เหรอมีคำว่าอะไรบ้างที่เธอพูดอ๋อ พี่กาลันเนี่ย ทำไม กำลังช่วยเกลอีกเลยนะคะ ทำไมพี่กำลังต้องทำเป็นไม่รู้จักเกียวด้วยอะคะ หนูทำเสียงอย่างนี้เหรอ ไม่ใช่ ค่ะ ทำไมต้องทำเป็นไม่รู้จักเกียวด้วยอะคะ ประมาณนี้ค่ะตาหนู ใช้ ต้อง พลังช่วยเกียวอีกแล้วนะคะ ตาต้องหยีๆหน่อยเพราะว่า เพราะว่า แสงแดดแรงมาก ทำไมพี่กำลังต้องทำเป็นไม่รู้จักเกียวด้วยอะคะ เฮ้ยเดี๋ยวเขาไม่จับสังเกตได้เลยอ่ะ ทำไมพี่กำลังอยู่ไหนมองไม่เห็น พี่ค่ะ อยู่ตรงนี้เหรอ ต่อคำถามต่อไปเลยค่ะ อยากให้ลองเลือกที่มีพลังวิเศษ1 อย่างเราอยากเลือกทำอะไร โอ้ย พลังเสร็จของหนูคิดว่าน่าจะเป็น
อะไรที่ไม่รู้จะใช้ว่าอะไรอาจจะแบบหยุดเวลาก็ได้ค่ะ แต่เป็นหยุดเวลาที่เราอ่ะมีเวลาคือหนูรู้สึกว่าเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็มีค่ามากๆใช่ไหมหนูก็เลยรู้สึกว่าถ้าหนูมีเวลาที่เยอะกว่านี้อีกอะไรเงี้ยหมายถึงว่าหนูจะได้ทำอะไรที่เยอะขึ้นอะไรเงี้ยค่ะใช่แล้วก็แต่ว่าหมายถึงว่าสมมติว่าเราหยุดเวลาไว้แล้วเราก็ใช้สิ่งนั้นได้ไม่รู้ทุกคนเข้าใจหนูไหม เข้าใจคือคนอื่นหยุดหมดเธอมีเวลาคนเดียว อะไรอย่างนั้นมันคือพลังวิเศษที่มีแค่เราคนเดียว แต่พอทุกอย่างหมายถึงว่าทุกอย่างเดินต่อก็คือ สมมติว่าหนูนั่งทำงานใช่ไหมคะทุกอย่างเดินต่อคืองานหนูเสร็จแล้วอะไรแบบนี้ คือมีพลังพิเศษแล้วยังจะทำงานอีกชอบทำงานจัด คือถ้าไม่มีพลังพิเศษพี่ไม่ทำงานละพลังพิเศษของพี่นัทเนี่ย ทำอะไรดีอะหรือว่า ฟีลแบบอ่านใจคนไหม ก็ได้นะ แต่ว่าเป็นอ่านใจคนตอนที่อยากอ่านอะตอนที่แบบตอนที่ไม่อยากอ่านก็ไม่ต้องได้ยินอะไรอย่างเงี้ยา อย่างเช่นเราอ่านซิว่าหนูคิดอะไรอยู่ เธอคิดว่าไหนมองหน้าฉัน อันนี้อ่าน อ่านอยู่เนี่ยอ่านอยู่มีช้อยไหม เกี่ยวกับพี่นัท มองฉันแล้วบอกว่าวันนี้พี่นัทสวยมาก ถูกเก่งมาก สวยนะคะสวย ไม่ต้องมีพลังพิเศษก็อ่านใจได้นี่ แบบใจรู้ใจ รู้ใจรู้ใจ อืม มองตาก็ ค่ะ รู้ใจ อืม ไหนมองหน้าพี่แล้วคิด เรา สิ ลองอ่าน ว่าพี่คิดอะไรอยู่ คิดว่าทำไมวันนี้พี่นัทสวยจังเลย มองหน้าแล้วเห็นหน้าตัวเองเหรอ เพราะว่าพี่นัทชอบมองกระจกแล้วว่าวันนี้พี่สวยนะอย่างเงี้ย ไม่ คิดว่าเอ้ย ก่อนแต่งหน้าจะมาด้วย energy นึง เออ แบบว่าวันนี้จะอ้วกอ่ะพี่วันนี้จะอ้วกวันนี้จะอ้วกพี่ พอ เมา แต่งหน้า พี่ เสร็ เมา จมีพลังแล้วก็ แต่งหน้าเสร็จมองกระจกเฮ้ยสวยนี่ อย่างงี้อย่างงี้ อินเนอร์ได้ไหมเวลาเขามองกระจกให้เราลองโฟมลองอ่านให้พี่นัทเป็นกระจ ได้ ก ค่ะมาตอนเช้ามาก็จะพี่ชายพี่นัทปวดท้องมากเลยวันนี้ไม่มีแรงเลยอะแต่งหน้าเสร็จ วันนี้พี่นัทสวย เป็นแบบนี้เลยแบบนี้แล้วเป็นอยู่ทุกครั้งแบบเวลาแต่งหน้าเสร็จก็จะวันนี้พร้อมทำงานแล้วค่ะ แต่งหน้าแล้วมีพลังอ่ะ ใช่ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ กำหนดวันฉายแล้วเรียบร้อยนะคะ วันที่ 5 กุมภาพันธ์ ที่จะถึงนี้นะคะ สามารถดูสดได้ที่ช่อง 3ค่ะ ตอน 4:30 นะคะ ทุกวันพุธค่ะ แล้วก็ดูอันคัดเวอร์ชันนะคะ ทางออนไลน์ได้ที่แอปไอฉีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นค่ะ เวลา 5 ทุ่มค่ะ เย่ ติดตามซีรีส์แล้วลงโคจรของพวกเราได้ที่ CMC Studio นะคะ ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ แล้วก็หรือว่าจะติดตามทาง Instagram ของพวกเราก็ได้ค่ะ จะมีเด้งให้ไหมคะ ติ๊งติ๊งบ๊ายบาย